เล่เฝ้าต้นมะม่วงที่เขาเมนปีพุทธศักราชพ.ศ. 2470 ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้นณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของตำบลนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ริมเขาใหญ่ซึ่งชาวบ้านหลายคนทั่วไปเรียกภูเขาลูกนี้ว่าเขาเมนซึ่งย่อมาจากคำว่าเขาพระสุเมนนั่นเองนาบอนในเวลานั้นยังเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนมีผู้คนอยู่กระจัดกระจายไม่กี่หลังคาเรือนประกอบอาชีพทำนาทำไร่หาของป่าไปขายจำพวกสตอป่าลูกเหลียงป่าลูกเนียงป่าหรือแม้แต่สมอพิเภกก็สามารถนำลูกของมันมาดองน้ำเกลือไว้ได้เป็นเดือนแล้วค่อยนำไปขายที่ในตัวหมู่บ้านใหญ่ที่อยู่ถัดไปประมาณ 7-8 กิโลเมตรส่วนยางพาราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ของนาบอนในเวลานั้นยังไม่มีการปลูกและยังไม่มีใครรู้จักแต่ที่หมู่บ้านริมเขาเมนแห่งนี้มีนายบ้านชื่อว่านายเพิ่มมีเมียชื่อนางแหววนายเพิ่มชายวัย50เศษมีลูกโทนเป็นผู้ชายชื่อว่าภูลอายุ20 ปีภูลเป็นเด็กหนุ่มที่ชมชอบกับป่าล่าสัตว์และหาของป่าก็ทำมาตั้งแต่เล็กๆแล้วโดยติดตามนายเพิ่มผู้เป็นบิดาบางทีก็ติดตามเพื่อนบ้านที่สนิทคนอื่นบ้างเข้าไปตอนเด็กๆก็วิ่งเล่นอยู่แถบชายป่าตีนเขาพอโตขึ้นก็ค่อยๆขยับเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆจนพอจะมีประสบการณ์อยู่บ้างภูลมีเพื่อนสนิทซึ่งรักใคร่กันมากตั้งแต่เด็กๆคนหนึ่งชื่อว่าวีบหรือว่าทวีปบ้านทั้งคู่อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นักทั้งสองมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอแม้กระทั่งเข้าป่าก็ไปด้วยกันและทั้งสองก็ยังเคยบวชเรียนด้วยกันเป็นสามเณรน้อยที่วัดในตัวเมืองทุ่งสงซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านหลาย10 กิโลสาเหตุที่บวชที่วัดนั้นเพราะมีหลวงลุงซึ่งเป็นญาติของภูลเป็นเจ้าวาดอยู่ก็เลยบวชที่นั่นและเป็นสามเณรอยู่ถึง3 ปีเลยทีเดียววันนี้ภูลกับวีบนัดกันจะพากันไปเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนเช่นทุกครั้งแต่ครั้งนี้ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะพากันไปขัดห้างให้ลึกเข้าไปจากที่เคยเข้าไปสถานที่ที่ทั้งคู่จะไปนั้นเรียกกันว่าปูพระซึ่งอยู่ไกลออกไปจากป่าที่เคยไปประจำประมาณ 2-3 ชั่วโมงเดินสาเหตุที่เรียกกันว่าปูพระก็เพราะว่าเคยมีพระธุดงค์ท่านเดินทางผ่านมาทางนั้นแล้วแวะปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนั้นเป็นเวลาหลายราตรีแล้วมีชาวบ้านที่เป็นพรานผ่านไปพบเข้าโดยบังเอิญเรียกสถานที่แห่งนั้นว่าปูพระร่ำลือกันในหมู่พรานอาวุโสว่าบริเวณปูพระแห่งนี้มีสัตว์ชุกชุมยิ่งนักมีแทบจะทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกระทิงวางฟานหรือว่าหมูป่าเป็นฝูงหมาในแมวป่าหรือแม้กระทั่งเสือโคร่งเจ้าป่ารวมถึงเจ้าของสัญลักษณ์รูปตัววีหรือว่าหมีควายก็มีอยู่ชุกชุมในแถบนี้เพราะว่าบริเวณใกล้ปูพระนั้นมีต้นผึ้งขึ้นอยู่หลายต้นผึ้งนั้นเป็นต้นไม้ที่ผึ้งชอบทำรัง
ส่วนมากเป็นไม้ใหญ่ที่แตกกิ่งก้านสาขามากบางต้นอาจจะมีผึ้งทำรังนับ10 นับร้อยรังก็ยังมีต้นสูงมากก็มีสูงไม่มากก็มีดังนั้นบริเวณโป่งพระแห่งนี้จึงมักจะมีหมีมาเพ่นพ่านให้พรานได้เห็นอยู่เสมอเมื่อตกลงกันได้แล้วว่าวันมะรืนนี้จะพากันไปเข้าป่าลึกทั้งคู่ถึงเตรียมวัสดุอุปกรณ์เพื่อที่จะทำดินปืนเพิ่มเติมเพราะของเก่าที่มีก็ร่อยหรอลงไปทุกวันพูนเป็นคนเตรียมทำกรรมฐานกับดินประสิวโดยดินประสิวนั้นพูนได้รวบรวมขี้ค้างคาวเอามาเก็บไว้เมื่อได้มากพอแล้วก็จึงนำมาต้มแล้วก็เคี่ยวและทิ้งไว้จนเย็นมันก็จะเกิดเป็นเกล็ดสีขาวๆเกาะอยู่ที่ภาชนะนั่นเป็นดินประสิวชั้นดีส่วนวีบเป็นคนเตรียมฐานก็เข้าไปในไร่แต่อยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนักจัดการหาต้นพริกต้นแก่ๆที่ไม่ค่อยเป็นลูกแล้วก็ไม้พังแหลซึ่งเป็นไม้เนื้อเบาที่ขึ้นอยู่ทั่วไปแถบนั้นเตรียมเอามาทำฐานเพื่อใช้เป็นส่วนผสมหลักๆของดินปืนซึ่งมันก็คือถ่านบวกด้วยดินประสิวแล้วก็กรรมฐานนั่นเองลุงเพิ่มเมื่อเห็นลูกชายง่วนอยู่กับการเตรียมของก็รู้ได้โดยทันทีว่าเจ้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคงเตรียมตัวที่จะเข้าป่าอีกแล้วเฮ้ยเที่ยวนี้เองจะเข้าไปไหนวะอย่าเข้าไปลึกมากนักนะลูกมันอันตรายคืบก็ป่าศอกก็ป่าจะละใจประมาทไม่ได้นะลูกพ่อเป็นห่วงนะเดี๋ยวนี้ผมกับไอ้วีบคุยกันว่าจะเข้าไปแถวโป่งพระนะพ่อยังไม่เคยไปเลยสักครั้งเห็นก็พูดกันว่าแถวนั้นน่ะสัตว์มันชุมดีเหลือเกินผมก็เลยว่าอยากลองเข้าไปนั่งห่างดูสักคืนอะไรนะลุงเพิ่มอุทานนี่ลูกจะเข้าไปโป่งพระเหรอมันเข้าไปลึกนะลูกเกือบถึงยอดของเมนเลยนะลุงนะถ้าลูกไม่เคยไปมันเสี่ยงไปหน่อยนะเพราะว่าแกพูดทางเอาผ้าขาวม้าที่พาดไหลอยู่มาพัดไหลตัวแมลงที่บินก็มาไต่ตอมอีกอย่างแถวโป่งพระน่ะอาถรรพ์มันแรงเพราะว่าถ้าลูกเปลี่ยนใจได้ลูกก็เปลี่ยนใจเถอะลุงเพิ่มพูดพร้อมกับถอนหายใจคงไม่ละพ่อผมนัดกับไอ้วีไว้เรียบร้อยแล้วอยากลองไปดูสักครั้งจะไปกลัวอะไรละพ่อผมก็ลูกพ่อซะอย่างพ่อมีของขลังของดีเยอะไม่ใช่หรืออาจารย์ของพ่อก็เก่งไม่ใช่เล่นปล่อยผมไว้คุ้มตัวไว้ป้องกันตัวบ้างสิครับเจ้าพูนพูดกับนายเพิ่มผู้เป็นพ่อไอ้นี่นิสัยมันรั้นเหมือนแม่มันไม่มีผิดเอาล่ะถ้าลูกจะไปจริงๆพ่อใจของไว้ป้องกันตัวก็ได้เอาอย่างนี้เอาไว้วันที่เองจะไปล่ะเองมาบอกพ่ออีกทีก็แล้วกันลืมว่าแต่เองจะไปวันไหนล่ะไปวันมะรืนนี้แหละพ่อพูนตอบผู้เป็นพ่อได้วันมะรืนมันเป็นวันอังคารนี่ว่าวันดีเป็นวันดีวันแรงและลูกก็เกิดวันอังคารซะด้วยแล้วพ่อจะให้ของดีลูกในวันนั้นลุงเพิ่มพูดพร้อมกับถอนหายใจยาวด้วยความที่แกเป็นห่วงลูกหัวแก้วหัวแหวนนั่นเองแต่แกรู้นิสัยดีว่าพูนลองได้ตัดสินใจแล้วอยากที่จะห้ามเขาได้พูนเป็นเด็กดีช่วยเหลือพ่อแม่ทุกอย่างในการทำงานเสียอย่างเดียวคือถ้าตัดสินใจจะทำอะไรแล้วใครก็ห้ามไม่อยู่สายของวันอังคารสองหนุ่มน้อยก็พร้อมที่จะออกเดินทางลุงเพิ่มผู้เป็นพ่อแต่มอบของขลังซึ่งก็คือเบี้ยแก้ไว้ให้แก่พูนซึ่งลุงเพิ่มได้เบี้ยแก้ชิ้นนี้มาจากท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณของแกเองเบี้ยแก้ที่บรรจุประหลอดไว้ภายในหอยจันทร์หรือว่าเบี้ยจันทร์
แล้วลงอักขระกำกับไว้กันมนต์ดำคุณไสยการพูดผีปีศาจและยาสั่งเป็นสิ่งที่ชาวใต้โดยเฉพาะชาวนครศรีธรรมราชนิยมมีไว้บูชาและครอบครองติดตัวเจ้าฟูนดีใจเป็นยิ่งนักที่ได้ของขลังชิ้นนี้จากพ่อมันรู้ว่าของวิเศษชิ้นนี้เป็นสมบัติชิ้นหนึ่งที่นายเพิ่มผู้เป็นพ่อหวงแหนยิ่งนักเก็บไว้ตั้งแต่ยังรุ่นหนุ่มมาหลายสิบปีแล้วตำราผู้เป็นพ่อแม่แล้วสองหนุ่มน้อยก็ออกเดินทางทันทีไม่รอช้าเดินออกทางท้ายหมู่บ้านลัดตัดตรงไปยังเขาเมนที่เห็นอยู่ลิบๆไม่ไกลมากนักทันทีกะว่าแค่ชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงชายเขาแล้วก็หยุดพักกินอาหารเช้ากันที่นั่นกับเสบียงกลางแบบง่ายๆที่ได้เตรียมมาจากบ้านซึ่งมีน้ำพริกแห้งหรือว่าทางใต้เรียกว่าน้ำชุบแห้งและเคยจี่หรือว่าเคยย่างหรือว่ากะปิย่างนั่นเองแล้วก็เนื้อหมูสังย่างสองคนเดินตามกันมาเงียบๆนานๆครั้งถึงจะคุยกันด้วยว่าวีบนั้นเป็นคนเงียบๆชอบฟังมากกว่าพูดครั้นแล้วพูนก็ถามวีบขึ้นว่าเฮ้ยวีบนายเคยกินโอเลี้ยงไหมวะอะไรพูนโอเลี้ยงเหรอเคยสิเราชอบกินมากพอเราก็ชอบแต่ไปร้านค้าที่หมู่บ้านใหญ่เราแวะซื้อทุกทีแหละที่ร้านโกชิ่งวีบตอบดังถามกลับเอ็งถามทำไมวะว่าเอ็งอยากกินใช่วะพูนตอบเดินมาเหนื่อยเหงื่อเริ่มซึมข้าก็เลยหิวน้ำเลยพานนึกถึงโอเลี้ยงนี่แหละไม่ได้กินมานานเต็มทีแล้วถ้าออกจากป่ารอบนี้นะถ้าได้กวางงามๆมาสักตัวคงได้ไปกินโอเลี้ยงร้านโกชิ่งแน่เลยเกอเอ้ยพูนพูดพร้อมกับถามอีกว่าแล้วปืนของเองอะได้ตรวจเช็คดีหรือเปล่าเอาแส้แยงทำความสะอาดบ้างหรือเปล่าวะเองไม่ต้องห่วงข้าทำหมดแล้วแหละข้ายังเอาน้ำร้อนเดือดใส่ลงไปล้างทำความสะอาดด้วยซักรีบบอกพูนถึงวิธีการล้างปืนแก๊ปของเขาประการเอาน้ำร้อนที่เดือดจัดใส่ทางปากกระบอกลงไปล้างนั้นน้ำที่ร้อนจัดจะแห้งสนิทกับตัวลำกล้องทันทีที่เทน้ำออกมาข้าก็แกล้งถามมาอย่างนั้นแหละจริงๆข้าก็รู้ว่าแกเป็นคนรอบคอบละเอียดอยู่แล้วสองเกลือถอยทีถอยอาศัยคุยกันไปตามทางเดินจนเดินย่างเข้าสู่เขตตีนเขาเห็นแล้วทั้งคู่ก็หาทำเลเหมาะๆใต้ต้นไม้ใหญ่ปลดสัมภาระลงแล้วนำธูปออกมาจุดส่วนวีมนั้นเดินออกไปหาดอกไม้ป่าแถวนั้นได้มากำใหญ่ทั้งคู่นั่งพนมมือกล่าวขอขมาและขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาพ่อตาเขาเหม็นเข้าไปล่าสัตว์แล้วก็นอนพักแรมขอบารมีท่านอย่าให้มีสิ่งใดมารบกวนเป็นอุปสรรคเลยซึ่งเป็นกรรมวิธีเปิดป่าของชาวป่าชาวพรานโดยทั่วไปเสร็จแล้วควักห่อข้าวออกมาแบ่งส่วนหนึ่งใส่ใบไม้นำไปวางไว้ในที่อันสมควรพร้อมด้วยน้ำที่รินใส่ใบไม้ที่ทำเป็นกลวยกระทงเป็นการเส้นสวงและแบ่งปันต่อสิ่งที่มองไม่เห็นจากนั้นทั้งคู่ก็ลงมือเปิบข้าวอย่างอร่อยกับน้ำพริกแห้งและเนื้อหมูสังส่วนเคยจีหรือว่ากะปินั้นยังไม่ได้กินกะว่าจะเก็บไว้กินมื้อต่อไปข้าว่าเดี๋ยวเราตัดตรงไปยังห้างเก่าที่เราเคยทำไว้ดีกว่าวะจากนั้นก็ค่อยวกขึ้นทางขวาไปทางหนานดาดฟ้าที่เป็นน้ำตกเล็กๆแล้วเดินเลาะลำธารไปเรื่อยแต่อาจจะเดินยากหน่อยวะหินมันเยอะหรือเองว่ายังไงวะหรือว่าเมื่อไปถึงหนานดาดฟ้าแล้วแยกตรงขึ้นไปเลยแต่มันต้องปีนขึ้นสูงเรื่อยๆนะกว่าจะถึงโป่งพระคงเย็นพอดีหรือเองจะเอายังไงเอาไงก็ได้ว่าเพื่อนได้ทั้งนั้นแหละบีบตอบพ
ร้อมกับตักข้าวคำสุดท้ายเข้าปากตามด้วยน้ำในกระบอกไม้ไผ่ที่สะพายหลังไว้เสมอแต่ถ้าตัดปีนเขาขึ้นไปน่าจะไวกว่านะข้าว่ารีบเสนอถ้าไปตามลำธารอย่างที่เองว่าคงมืดค่ำกว่าจะถึงทำห้างไม่ทันแน่เอาอย่างนั้นเหรอพูนถามแต่โดยไม่ต้องการคำตอบดังนั้นเราไปกันเถอะจะได้ถึงไวๆมันเป็นเวลาบ่าย4 โมงเย็นแล้วที่สองหนุ่มดันด้นปีนป่ายขึ้นมาจนถึงโป่งพระจนได้ระหว่างทางทั้งคู่เห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยหลายตัวตัดผ่านไปมาอย่างกระชั้นชิดบ้างเช่นหมูสังบางทีก็เป็นพ่อจงสัตว์ชนิดหนึ่งคล้ายกับลอกแต่ตัวโตกว่าเยอะส่วนตัวนิ่มหรือว่าลิ้นนั้นก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆตามใต้ใบไม้ผุๆที่ขึ้นทับถมกันและมีอยู่ช่วงหนึ่งเก้งลูกฟานใหญ่ตัวหนึ่งกระโดดอย่างขวัญหายพุ่งพรวดเข้าข้างทางด้านหน้าโดยที่ทั้งสองยังไม่ทันได้ระวังตัวบ่งบอกว่าใจกลางเขาเหม็นแห่งนี้มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่อย่างชุกชุมเลยทีเดียวนี่หรือโป่งพระบีบพูดไม่เชิงถามตาก็มองไปยังบริเวณที่แห่งหนึ่งเหนือลำห้วยเล็กๆขึ้นมาที่ตรงนั้นเป็นยอมดินโล่งๆล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยสูงเสียดฟ้ามันมีทั้งต้นหลุมพอไม้เขี้ยมไม้ยอดเขียวแล้วก็เนียงป่ามีรอยตีนสัตว์ยำเต็มไปหมดหลากหลายชนิดทั้งรอยกวางเก้งหมูป่าหรือแม้แต่รอยหัวแดงก็ยังมีให้เห็นใช่ตรงนี้แหละปูนตอบพรานนุ้ยแกเคยบอกข้าไว้เมื่อปีที่แล้วให้สังเกตต้นเนียงป่าที่ขึ้นคู่กัน2 ต้นนั่นน่ะเองเห็นไหมแกยังบอกว่าไกลจากนี้ราว1 กิโลมีต้นมะม่วงป่าต้นหนึ่งต้นใหญ่มากเลยแกบอกมีลูกดกเต็มต้นแต่แกสั่งไว้ว่าอย่าไปเอาลูกมันมากินแกสั่งไว้แน่นหนาเลยทีเดียวอ้าวทำไมล่ะรีบถามข้าก็ไม่รู้ไม่ได้ถามแกต่อพอดีวันนั้นข้ารีบก็เลยไม่ได้คุยอะไรกันมากแต่นี่ก็ยังพอมีเวลาข้าว่าเรารีบไปตัดไม้มาทำห้างกันเถอะแล้วถ้ามีเวลาทันเราอาจจะเดินไปดูต้นมะม่วงป่าที่ว่ามีลูกดกนักหนาดูตามที่ตาหนุ่ยแกบอกเพื่อจะได้เอามากินกันบ้างข้าชอบกินมะม่วงพูดพร้อมพากันไปหาตัดไม้ห่างออกไปเพื่อที่จะเอามาทำห้างโดยทำขึ้นที่ต้นหลุมพอขนาดกลางต้นหนึ่งที่ไม่ใหญ่โตมากนักพอที่จะปีนป่ายขึ้นไปทำห้างได้และอยู่ไม่ไกลจากโป่งมากนักในระยะ50 เมตรทั้งคู่ช่วยกันทำห้างอย่างรวดเร็วด้วยความชำนาญและมีพละกำลังตามภาษาหนุ่มโดยใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเราเสร็จไวเกินคาดว่ายังพอมีเวลาข้าว่าเราไปหาเก็บลูกมะม่วงกันเถอะพูนชวนวีบไหนเลยเพื่อนข้าก็อยากจะกินเหมือนกันอยากรู้ด้วยว่ามันเป็นมะม่วงอะไรแล้วพรานนุ้ยแกบอกเองไหมว่าไปทางทิศไหนบอกแกว่าเมื่อหันหลังให้โป่งมันจะอยู่ทิศตรงกันข้ามกับโป่งพอดีไปกันเถอะดังนั้นพ่อเองหยิบปืนมาด้วยนะเอาไปแล้วทั้งคู่ก็พากันเดินไปยังทิศที่ต้นมะม่วงป่าอยู่อย่างเร่งรีบแต่ก็ระมัดระวังไปตลอดทางโดยที่ไม่ได้พูดจาอะไรกันอีกใช้เวลาไม่นานก็พากันมาถึงบริเวณนั้นมะม่วงป่าต้นนั้นขึ้นอยู่ในบริเวณโตรงหินหมู่หนึ่งซึ่งรอบๆในรัศมี50 เมตรแทบจะไม่มีต้นไม้อื่นขึ้นแซมเลยด้านหลังของต้นมะม่วงเป็นผาหินแต่ทางด้านซ้ายก็เป็นผาหินเช่นกันมีเหวหรือร่องแคบๆอยู่ทางด้านผานั้นมองดูแล้วชวนประหลาดใจและชวนจิตใจวาบวิวบนลำต้นตรงพุ่มหนาทึบนั้น
จนแม้ว่าถ้าฝนตกลงมาแล้วมีใครไปหลบฝนใต้ต้นมะม่วงป่าต้นนั้นก็คงแทบจะไม่เปียกเป็นแน่แท้ที่บนกิ่งก้านสาขาของมะม่วงแปลกประหลาดต้นนี้มีผลมะม่วงห้อยย้อยเป็นพวงเต็มไปหมดที่สุกหล่นกลาดเกลื่อนอยู่เต็มโคนต้นก็มีมากทั้งผลเก่าผลใหม่ร่วงหล่นทับถมทับซ้อนกันเกลื่อนกลาดลานดินใต้ต้นเต็มไปหมดโอ้โหทำไมมันมากมายขนาดนี้วะวิบูทานแล้วแต่ละผลก็โตทั้งนั้นผิดกับมะม่วงป่าทั่วไปเองว่าไหมวีบหันไปถามพูดใช่วะเดี๋ยวข้าจะเข้าไปหยิบลูกสุกแต่ควรมาลองชิมดูสักลูกสองลูกวะถ้ารสชาติดีข้าจะปีนขึ้นไปเก็บบนต้นเลยวีบพูดดีพูดและในทันทีทันใดนั้นเบี้ยแก้ที่อยู่ในอกเสื้อของเขาก็สั่นรัวเต้นปับเหมือนมีใครเอามือมาดึงจับเขย่าจนพูนเองก็ตกใจแล้วก็ประหลาดใจเดี๋ยวก่อนวีบเด็กอย่าเพิ่งเข้าไปหยิบมะม่วงพูนห้ามพร้อมกับคว้าแขนของวีบไว้เอาทำไมวะเดี๋ยวนะรอข้าก่อนแป๊บหนึ่งพูนมองจ้องตาของเพื่อนและโดยอัตโนมัติวีบรู้ได้ทันทีถึงสัญญาณที่ส่งมาจากพูนหลับตามือล้วงหยิบเบี้ยแก้พร้อมภาวนาคาถากำกับที่ได้มาจากพ่อพร้อมเสกเป่าอย่างรวดเร็วไปที่เบี้ยแก้และพลันนั้นเบี้ยแก้ที่กำไว้ในมือได้หายวับไปอย่างรวดเร็วมันเป็นเวลาเดียวกันกับดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าเช่นกันและทันใดนั้นบังเกิดเป็นสายลมหอบใหญ่หอบพัดวนรอบต้นมะม่วงป่ารอบแล้วรอบเล่ากิ่งก้านสาขามะม่วงยักษ์สั่นสะท้านเกลียวลูกสุกลวงพลูสู่ลานดินเบื้องล่างฉับพลันปรากฏเสียงร้องกรีดโหยหวนดังมาจากต้นมะม่วงป่าต้นนั้นโอ้ยเสียงสตรีกรีดร้องดังโหยหวนครวญครางดังออกมาและพร้อมกันนั้นกิ่งมะม่วงใหญ่ขนาดท่อนขากิ่งหนึ่งก็พลัดร่วงหล่นลงมาตรงที่วีบและพูนยืนอยู่อย่างไม่มีปีไม่มีครุยทั้งคู่รีบกระโดดหลบได้อย่างบุดหวิดและบัดเดียวนั้นเองก็ปรากฏร่างหญิงสาวนางหนึ่งผมยาวสลวยจนถึงฝ่าเท้าใบหูของนางทัดดอกไม้ป่าแต่ว่าใบหน้านั้นบิดเบี้ยวเยเกสวมชุดคล้ายๆชุดไทยโบราณสีเหลืองทั้งชุดยืนในตาแดงก่ำจ้องมองมายังสองเกลือพร้อมพูดออกมาอย่างแหบพร่าพวกเจ้าถือดียังไงถึงมาเบียดรังแกข้าและทำร้ายข้าพวกแกมาจากไหนจากพวกเลวโอ้ยเจ็บเกินสตรีงามนั้นพูดออกมาด้วยความเกรี้ยวกราดแต่ร้องพรางด้วยความเจ็บปวดที่แท้นางโดนอานุภาพของพระรอดที่อยู่ในเบี้ยแก้พุ่งออกมาแล้วก็ฟาดใส่นางครั้งแล้วครั้งเล่านั่นเองถ้าท่านเป็นใครหรือครับพูนซึ่งหายจากอาการตกตะลึงตามเสียงพร่าเส้นผมของเขาชี้ชันขึ้นไปตั้งเป็นเส้นตรงอยู่บนหัวส่วนวีบนั้นยืนแอบอยู่เบื้องหลังพูนเสียงฟันสั่นกระทบกันดังกึกท่านเป็นใครแล้วข้าไปทำอะไรท่านเหรอเราสองคนไปเห็นจะรู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องเลยสตรีนางนั้นกล่าวพวกแกจะขโมยมะม่วงของข้าใช่ไหมจะพวกหัวขโมยมะม่วงต้นนี้เป็นที่อยู่ของข้าดูแลแล้วก็เฝ้ามะม่วงต้นนี้มา200 ปีแล้วข้าเฝ้ารอที่จะพบเจอท่านพระอาจารย์พัทยเถระที่จะจาริกมาบนภูเขาเมนแห่งนี้แล้วข้า
ก็จะได้ถวายมะม่วงเหล่านี้ต่อท่านข้าเฝ้ารอทุกทิวาราตรีมาเป็นเวลา200 ปีแล้วใครก็ไม่อาจที่จะขโมยมะม่วงของข้าไปได้นางพูดในตาเป็นประกายเมื่อพูดถึงพระเถระที่ชื่อว่าพัทธิยะแต่เกลียวกราดเมื่อพูดถึงประโยคสุดท้ายและท่านเป็นใครเหรอทูลร้องถามขึ้นเสียงแหบพร่าด้วยความประมาทท่านเป็นเทพเป็นคนทันหรือว่าเป็นนางไม้ข้าไม่ใช่เทพไม่ใช่นางพญาไม้แต่ข้าคือนางเปรตข้าเป็นกึ่งเทพกึ่งเปรตกึ่งเดือนข้าเป็นเปรตมาสถิตอยู่ณที่แห่งนี้และอีกกึ่งเดือนข้าก็จะกลายเป็นเทพเป็นสถิตอยู่ณวิมานแมนแดนฉวงนางเปรตกล่าวข้าทำกรรมบางอย่างไว้ถึงต้องมาชดใช้กรรมบนเขาเหม็นแห่งนี้แต่บุญข้าก็สร้างไว้มากแต่บุญและบาปนั้นไม่อาจลบล้างซึ่งกันและกันได้สุดท้ายข้าเลยมีสภาพเป็นแบบนี้นางเปรตกล่าวโอ้ท่านเทพธิดาทูลรีบกล่าวพร้อมทั้งนั่งคุกเข่าพนมมือไหว้ฝ่ายวีปเมื่อเห็นเพื่อนทำแบบนั้นก็เลยทำตามพวกเราไม่ได้มีเจตนาจะมาขโมยมะม่วงของท่านหรอกพวกเรามาล่าสัตว์แล้วก็ได้ยินมาว่ามีต้นมะม่วงป่าต้นใหญ่มีลูกดกอยู่แถวนี้ก็เลยแค่ขึ้นมาดูแล้วก็อยากได้ลูกไปกินเล็กน้อยแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าท่านหวงและไม่ปรารถนาจะให้แก่ใครยกเว้นพระเถระของท่านพวกเราก็จะไม่ก้าวล่วงของท่านขอท่านได้โปรดให้อภัยและงดโทษแก่พวกข้าผู้โง่เขลาเบาปัญญาด้วยเถิดเทพธิดาผู้อารีฟูลซึ่งเคยบวชเป็นสามเณรมีความรู้ในด้านธรรมะและวาทศิลป์ได้กล่าวกับนางเปรตเทพธิดาด้วยความนอบน้อมจากใจจริงรางสวดคาถาเรียกเบี้ยแก้กลับคืนมาช่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักในช่วงขณะนั้นปรากฏเสียงดังบูหวีดวิวยาวๆแล้ววัตถุประหลาดสิ่งหนึ่งก็ตกลงบนฝ่ามือของพูนที่ยื่นมือออกไปรองรับโอ้เบี้ยแก้ที่มีประหลอดวิเศษอยู่ข้างในได้กลับคืนมาหาเจ้าของดั่งเดิมแล้วการที่ของวิเศษของเจ้ามาทำร้ายข้าล่ะเจ้าจะว่ายังไงนางเปรตกล่าวถามข้าต้องขออภัยท่านอีกครั้งท่านเทพธิดาครั้งแรกข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะของวิเศษของข้าได้สำแดงฤทธิ์ขึ้นมาเองเพื่อคุ้มครองผู้เป็นเจ้าของขอท่านได้โปรดงดโทษให้ข้าด้วยเถิดและเมื่อกลับออกไปแล้วเราทั้งสองขอสัญญาจะทำบุญใหญ่ให้กับท่านแล้วก็จะทำสังฆทานให้กับท่าน3 วันติดกันเลยนะครับผมพูนพูดส่วนวีปซึ่งนิ่งเงียบอยู่ตลอดเวลาก็ได้พูดขึ้นมาบ้างว่าใช่ครับพวกเรา2 คนจะทำบุญใหญ่ให้กับท่านแววตาที่เกลียวกราดของนางเปรตค่อยๆสงบลงกลายเป็นแววตาของหญิงสาวผู้อารีเพราะเนื้อแท้แล้วในอดีตชาตินางเป็นกุลสตรีผู้มีใจบุญสุนทานแต่เพราะทำกรรมหนักด้วยการสังหารพลั้งมือฆ่าสามีของตัวเองก็เลยทำให้ต้องมาชดใช้บาปกรรมอยู่บนเขาเหม็นแห่งนี้เอาเถอะนางกล่าวในเมื่อพวกเจ้าไม่ได้มีความละโมบและไม่มีเจตนาอย่างที่เจ้าบอกมาถ้าเป็นความสัตย์จริงอย่างที่พวกเจ้ากล่าวเราก็จะไม่ถือโทษโกรธเคืองพวกเจ้าและเราก็อนุญาตให้เจ้าเอามะม่วงไปกินได้ตามความพอใจของเจ้าอ้าวแล้วท่านไม่ว่าแล้วหรือแล้วท่านจะไม่เก็บไว้ให้พระเถระแล้วหรือท่านพูนถาม
โอ้เราเกือบทำกรรมหนักเกือบจะทำร้ายพวกเจ้า2 คนอยู่แล้วการที่เรามอบมะม่วงป่าให้แก่พวกเจ้าก็ถือซะว่าเป็นการไถ่โทษให้กับตัวเราเหมือนกันนะและขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นราตรีการได้มาเยือนยังยอดของเหม็นแห่งนี้แล้วดังนั้นบีดจึงได้ล้วงคบติดเตรียมไว้เสมอในย่ามขึ้นมาจุดความสว่างไสวจึงค่อยบังเกิดขึ้นบ้างพูนพูดขึ้นว่าถ้าเช่นนั้นเราจะขอมะม่วงเฉพาะที่หล่นใต้โคนแค่นั้นแหละแต่เราก็จะไปที่ห้างของเราแล้วได้พวกเจ้าไปได้แต่เรามีสิ่งหนึ่งจะให้เจ้านางเปรตพูดกับชายหนุ่มทั้ง2 คนเจ้าทั้งสองเป็นคนดีและมีสัจจะแต่วันรุ่งพรุ่งนี้เวลาใดก็ได้อย่าจงกลับมาที่ตรงนี้อีกครั้งและจงขุดลงไปตรงเนินดินตรงทิศตะวันออกที่อยู่ใต้กิ่งมะม่วงใหญ่ใต้เนินดินนั่นแหละมันจะมีของล้ำค่าที่ข้าจะมอบให้กับพวกเจ้าทั้ง2 คนจงเอาไปแบ่งปันกันนะและสร้างบุญสร้างกุศลถมลงในศาสนานางเทพธิดาเปรตได้กล่าวอย่างอ่อนโยนและพวกเจ้าอย่าลืมสัญญาที่ได้ให้ไว้กับข้ากล่าวจบนางหายวับไปจากเบื้องหน้าของคนทั้ง2อย่างทันทีทันใดพูนกับวีปรีบก้มลงกราบอย่างซาบซึ้งและไม่มีคำพูดใดๆออกมาจากปากของชายหนุ่มทั้ง2เรื่องราวทั้งหมดมันอัศจรรย์และยากที่จะพูดให้ใครฟังได้นางเปรตที่เป็นเทพธิดาด้วยเป็นเปรตด้วยเป็นสิ่งที่ทั้งสองต้องไปศึกษาและเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ใหม่เพราะมันสร้างความสับสนและงุนงงจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูกกันทั้ง2 คนถ้าว่าคืนนี้เราอย่าหายิงสัตว์เลยว่ะวีปพูดขึ้นหลังจากทั้งคู่เดินกลับมาถึงห้างแล้วและนั่งอยู่บนห้างอ้าวทำไมล่ะพูดถามนี่แกยังมีกระเจิดกระใจจะหายิงสัตว์อีกเหรอเบิ่งเจอดีมาหยกข้ารู้สึกไม่อยากจะทำบาปแล้วว่ะแล้วก็กลัวด้วยนะเว้ยเฮ้ยวีปพูดกับพูนซึ่งจริงๆแล้วความรู้สึกของพูนก็ไม่ได้ต่างจากวีปเท่าใดนักเอาถ้าจะเอาอย่างนั้นก็เอาพูนกล่าวดังพูดว่าแต่ว่าตอนนี้ข้าหิวเองไม่หิวเหรอข้าลืมไปสนิทเลยว่ายังไม่ได้กินอะไรมัวแต่ตื่นเต้นอยู่แต่เองเอามะม่วงมาไม่ใช่หรือวีปถามใช่เกือบลืมข้าเอามาแค่4-5 ลูกแค่นั้นงั้นเรากินมะม่วงนี้แหละรองท้องก่อนถ้าไม่อิ่มเองก็กินน้ำตามเข้าไปเยอะๆก็แล้วกันพูนพูดพร้อมกับหัวเราะและช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักมะม่วงสุกเหล่านั้นแค่ทั้งคู่กัดกินไปคนละผลแค่นั้นกลับรู้สึกอิ่มและสดชื่นมีกำลังขึ้นอย่างประหลาดความอิดล้าอ่อนเพลียและหิวโหยได้หายไปเหมือนกับได้กินยาวิเศษทำให้พูนและวีปรู้สึกแปลกใจยิ่งนักเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ไม่รอให้ตะวันสายรีบรุดตรงไปยังต้นมะม่วงป่าอีกครั้งหลังจากทำความน้อมระลึกถึงนางเทพธิดาเปรตแล้ววีปและพูนก็ตรงไปยังเนินดินทันทีเนินดินที่นางเปรตได้บอกเอาไว้เด็กทั้ง2ใช้มีดเดินป่าช่วยกันขุดงัด
อัดหินงัดดินขึ้นมาด้วยความพยายามเพราะว่าดินบริเวณนั้นทั้งแข็งแล้วก็ทั้งแห้งเมื่อขุดไปได้ประมาณศอกกว่าคมมีดก็กระทบกับวัตถุบางอย่างดังแกะเฮ้ยเสียงอะไรวะปูนถามวีบซึ่งวีบไม่ตอบแต่ล้วงมือลงไปคุ้ยดินได้หยิบเอาก้อนหินก้อนใหญ่ขนาดเท่าบาทพระก้อนหนึ่งขึ้นมาทั้งสองมือทางเวียงทิ้งขึ้นไปบนปากหลุมเสียงก้อนหินนี่แหละวีบพูดที่ได้ยินเมื่อกี้คงเพราะมีดขุดไปโดนนะแต่เอ๊ะเสียงวีบอุทานเบาๆเอ็งดูดีๆสิพูนดูเหมือนจะมีโพรงอยู่ด้านล่างก้อนหินที่ข้าหยิบหินขึ้นมาเมื่อกี้น่ะไหนจริงด้วยพูนบอกพร้อมกับเอามือล้วงลงไปพุ้ยดินรอบๆโพรงขึ้นมานางใช้มือควานลงไปในโพรงมีอะไรไม่รู้คล้ายๆหีบเล็กๆว่ะอยู่ข้างล่างพูนบอกกับวีบอย่างตื่นเต้นดึงขึ้นมาได้ไหมวีบถามต้องกดขยายข้างๆโพรงก่อนพูนตอบนางใช้มีดเดินป่าค่อยๆแซะรอบๆโพรงดินด้านล่างทั้งสี่ด้านให้มันขยายกว้างขึ้นทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ราว10 นาทีก็สามารถขยายปากโพรงให้กว้างจนในที่สุดก็มองเห็นหีบเหล็กใบหนึ่งซึ่งเก่าคร่ำคร่าวางนิ่งสนิทอยู่บนโพรงนั่นเองมันเป็นหีบสีดำที่ครั้งหนึ่งอาจจะเคยลงรักปิดทองให้สวยงามเราดูลวดลายด้านนอกนั้นเล่ามันประดิษฐ์อย่างวิจิตรบรรจงเป็นรูปดอกพิกุลรอบๆหีบแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปอาจจะเป็นพันปีหีบใบนี้จึงมีสภาพเก่าคร่ำคร่าและทั้งคู่ก็ช่วยกันงัดกระดันหยิบหีบขึ้นมาอย่างระมัดระวังโอ้นี่คำพูดของนางเทพธิดาเมื่อคืนนี้เป็นจริงหรือวะเนี่ยตอนแรกข้าก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะพูดอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยเรามาเปิดหีบดูก่อนเถอะว่าข้างในมันเป็นอะไรรีบกล่าวกับเพื่อนพลางขยับหีบที่มีขนาดประมาณ10 นิ้วเพื่อหาวิธีที่จะเปิดออกมาวีบค่อยๆพลิกตะแคงดูหีบจนทั่วอย่างพินิจพิจารณาจนในที่สุดเขาก็พบเดือยสลักที่ทำไว้อย่างลับๆซ่อนอยู่ตรงเหลี่ยมของหีบจนได้เจอแล้ววีบบอกพูนอย่างดีใจเดี๋ยวข้าจะลองกดดูนะกดเดือยดูว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ยมันจะเสียหรือว่าจะฝืดหรือเปล่าพูดจบวีบก็กดเดือยลงไปโอ้บัดนั้นฝาหีบด้านบนก็ค่อยเปิดออกอย่างฝืดๆและช้าๆโอ้เปิดได้แล้วพูนอุทานแต่มองลงไปในหีบที่มีความลึกราว10 นิ้วโอ้อะไรนั่นสิ่งที่อยู่ภายในส่องประกายแวววาวระยิบระยับล้อแสงตะวันเช้าที่สาดส่องลงมาโอ้ทั้งเพชรทั้งทองทั้งมรกตละลานตาเต็มไปหมดมันอยู่ในรูปของเครื่องประดับต่างๆเป็นแหวนเป็นต่างหูแล้วก็สร้อยคอที่เป็นกำไลมือกำไลเท้าก็มีและยังมีตะปิ้งเล็กๆอีก1 แผ่นเฮ้ยนี่แผ่นอะไรวะบีบถามพูนหัวเราะกากไอ้โง่เองไม่รู้จักเหรอนั่นเขาเรียกตะปิ้งที่เขาไว้ใช้ปิดของลับของเด็กน่ะของผู้ใหญ่ก็มีแต่ต้องใหญ่กว่านั้นว่าแล้วพูนก็หัวเราะอีกทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ที่นั่นอยู่ครู่ใหญ่จัดการเอาสมบัติทั้งหมดห่อในผ้าขาวม้าที่เขียนเอวมาแล้วก็แบ่งใส่ในย่ามจากนั้นพูนและวีบได้ไปหาเก็บดอกไม้ป่าแถวนั้นมากำมือหนึ่งพร้อมทั้งนั่งสงบนิ่งที่โคนไม้น้อมระลึกถึงนางเทพธิดาเปรตที่เมื่อคืนเกือบที่จะเป็นศัตรูกันบัดโดนท่านเอง
มันเกิดสายลมหอบหนึ่งพัดวูบเหนือต้นมะม่วงใหญ่ พร้อมกับช่อดอกมะม่วงได้หล่นโปรยปลายลงมาเบื้องหน้าและเหนือศีรษะของคนทั้งสองเป็นสัญญาณว่านางได้รับรู้และอวยชัยให้พรข้าสองคนมากราบลาเราขอลาแม่เทพธิดาผู้อารีผู้มีจิตใจอันเป็นสัมมาทิฏฐิพวกเราขอบคุณในบุญคุณของท่านที่ได้ให้ทรัพย์สินได้ให้สมบัติแก่พวกเราจะนำของเหล่านี้ส่วนหนึ่งทำบุญทำกุศลให้กับท่านเหมือนที่ได้สัญญาไว้นอกจากนั้นเรายังจะทำบุญให้กับท่านไปเรื่อยๆตลอดไปตราบสิ้นอายุขัยของเราทูลกล่าวด้วยความจริงใจพร้อมกับก้มลงกราบลา1 ปีผ่านไปที่โคนต้นมะม่วงป่าต้นเดิมบัดนี้ได้ปรากฏชายหนุ่มทั้ง2 คนคือภูนและก็วีกำลังนั่งสักการะระลึกถึงนางเทพธิดาเปรตอยู่เบื้องหน้าของทั้ง2 คนเป็นเครื่องเส้นสังเวยเครื่องบูชาใหม่ที่เตรียมมาบูชานางธิดาเปรตโดยเฉพาะภูนได้เอ่ยขึ้นมาว่าพวกเรามาสักการะต่อท่านผู้มีพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยความเคารพอย่างสูงวีปและข้าได้รับรู้ที่ท่านได้มาเข้านิมิตบอกแล้วว่าท่านอยู่สุขสบายและอีกไม่ช้าท่านก็จะพ้นจากเปรตวิสัยแล้วด้วยอานุภาพบุญที่พวกเราได้ทำให้ท่านเราได้ฝันได้นิมิตตรงกันทั้ง2 คนวันนี้พวกเราเลยขึ้นมากราบสักการะท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยความยินดีและปลาบปลื้มที่ได้รับทราบข่าวของท่านกล่าวจบทั้งคู่ได้นำธูปที่จุดไว้แล้ว16 ดอกปักลงไปบนดินตรงโคนต้นมะม่วงใหญ่ต้นนั้นและถ้าหากว่าทั้งคู่จะมีทิพยานหรือมีตาทิพย์ก็จะมองเห็นว่ามีนางเทพธิดาเปรตซึ่งบัดนี้ได้มีรัศมีรอบกายเปล่งปลั่งเปล่งประกายรอบตัวและเครื่องประดับกายนั้นเล่าก็ล้วนแต่เป็นภูษาทิพย์อันทรงค่านางได้ยืนมองทั้งคู่ที่บัดนี้ได้กราบลาและเดินจากไปทีละน้อยจนรับสายตานางเปล่งคำอวยพรขึ้นมาสาธุสาธุข้าขออำนวยพรให้พวกเจ้าทั้งสองจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเถิดสาธุ